ผมเคยตื่นมาเห็นพ่อกับแม่กอดกันแล้วเอวโยกเลยอ๋อแปลว่าไม่ได้กอดเฉยๆล่ะความรู้ใหม่อันนี้ไม่รู้มาก่อนเพราะว่าที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ขอที่วัดไม่ได้อาบน้ำเขาชอบโชว์แจ็คชอบโชว์แจ็คจะโชว์ไหมทางว่าคุณแม่ฉันก็งงเหมือนกันว่าทำยังไงอะHello and welcome to I Can Teach นะคะ Welcome มาไทยค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพยายามกดอารมณ์ตัวเองอยู่นะฮะค่ะว่ามีคนมาเฝ้าเลยนะคะวันนี้เดร์ฮัลโหลน้ำแพทไม่ต้องเกรงนะไทยเราแค่พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันเบสิกมากเรื่องเซ็กส์เองมันควรเป็นเรื่องที่คุยกันได้ใช่มันเหมือนกับถามว่าแปรงฟันหรือยังอะไรเงี้ยมีเซ็กมาหรือยังวันนี้ถูกฮะมันควรคุยกันได้แต่เสียงคือแบบว่าเสียงอีกแบบนึงเลยเรามาเริ่มคำถามสอบๆกันก่อนฮะได้ครับครั้งแรกในชีวิตยูเนี่ยยูรู้จักคำว่าเซ็กส์ตอนไหนรู้จักตั้งแต่5-6 ขวบก็เริ่มรู้จักแล้วฮะรู้จักแบบไหนอะคือติช่าก็รู้สึกว่าติช่าก็รู้จักแหละแต่รู้จักจริงๆแบบตอน11คือรู้แบบรู้เลยอะก็แค่ประมาณ5 ขวบแล้วก็รู้ก็อ๋อเขามีอะไรกันแค่นั้นเองเราเคยคิดไหมว่าคนแบบผู้ใหญ่เขามีอะไรกันเขามีกันยังไงอันนี้เรารู้เรารู้เลยใช่ไหมว่าเขาเอาจูทิมเข้าไปอันนี้เรารู้อันนี้เรารู้ใช่เพราะว่าบางคนนึกว่านอนกอดกันแล้วหมุนตัวก็เกิดลูกไงเลยอยากรู้ว่าเราเคยมีไอเดียอะไรเพราะว่าถ้านอนกอดกันเฉยๆเอวจะไม่โยกใช่ผมเคยตื่นมาเห็นพ่อกับแม่กอดกันแล้วเอวโยกเลยอ๋อแปลว่าไม่ได้กอดเฉยๆล่ะโอ้ยกอดแล้วเราทำไงเราก็ตัวเก่งเลยตอนนั้นหลับต่อแกล้งหลับต่อกลัวพ่อแม่เสียมูดอัดอารมณ์แล้วคนปวดฉี่ต้องรอเขาเสร็จก่อนค่อยเดินไปฉี่แล้วรอนานไหมก่อนเขาจะเสร็จกิจกรรมของเขาอะนานแล้วผมก็นอนอั้นฉี่กันแล้วแต่ก่อนบ้านผมไม่ได้มีตังค์นอนอพาร์ตเมนต์รวมกันก็จะเป็นพี่สาวน้องสาวนอนบนเตียงผมนอนนี่แล้วนี่พ่อแม่นอนข้างเราก็ต้องนอนปวดฉี่ก็ปวดต้องมารอก็เสร็จกิจการอะไรจริงๆนะลูกดีเด่นแห่งปีต้องเป็นอาไทยนะเพราะกลัวพ่อแม่เสียมูดเรื่องจริงอันนี้ตั้งแต่เด็กแล้วเรากลัวว่าเขาจะเสียมูดเราก็เลยไม่ไปฉี่แล้วเคยเล่าให้เขาฟังป่ะว่าพ่อเนี่ยไม่เคยจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยถ้าเกิดแปลว่ามาดูวิดีโอนี้เขาก็จะรู้แล้วว่าอาไทยเคยเห็นเขาจะรู้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ารอบไหนเขาจะรู้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ารอบไหนแล้วเขาก็มันมีมากกว่า1 รอบเหรอใช่แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่ารอบนั้นเขาจัดเต็มขนาดไหนด้วยเข้าถึงรายการถึง5 นาทีแล้วเผาข้อควรเรียบร้อยแล้วสุดยอดมากกับเทมนี้แล้วเขาไปมีตรงโซฟาด้วยแล้วมันเป็นโซฟาโครงเหล็กมันก็เราก็เอาผ้าห่มคลุมหูไว้แต่ผมแค่รู้สึกว่าณจังหวะนั้นพอเราโตเราเลยรู้ว่าจังหวะนั้นไม่กลัวอะไรแล้วมันโฟกัสอยู่เนี้ยลูกจะตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคคือพอเราได้ลองเองเราก็จะรู้ว่าแบบโฟกัสตอนนั้นมันไม่เกี่ยวว่าลูกจะตื่นหรือใครจะเห็นคือมันฟินอยู่มันกันอยู่ในแอคชั่นกำลังโอ้โหใส่เต็มที่เลยตอนนั้นเราก็เห็นพ่อเป็นเงาลางๆเพราะไฟดับไฟหมดพ่อในสุดยอดเนาะแล้วก็คุมต่อเลยไม่แล้วใช่ข่าวว่าพ่อยูเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังหรือเปล่าหนังใช่เรท R ครับเรท R ไม่ใช่เป็นยังไงคะเรท R เป็นยังไงคะเรท X เนี่ยคือหนังที่มีเพศสัมพันธ์หนังที่มีอะไรกันจริงๆแต่เรท R คือหนังอีโรติกเห็นหน้าอกได้เห็นจุกได้แต่เขาจะมีเรทกำหนดว่าเห็นได้กี่วิแล้วต้องสับไปที่อื่นข้างล่างจะไม่มีการสอดใส่กันจะเอาผ้าคลุมไว้ถ้าสังเกตว่าหนังเรท R จะเวลามีอะไรกันจะชอบเอาผ้ามาบังไว้เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ Fun fact เคยสงสัยกันไหมคะว่าภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่เราดูเนี่ยเขาจัดเรทแบ่งประเภทกันยังไงและแต่ละเรทสำคัญกับภาพยนตร์แต่ละเรื่องยังไงไปดูกันค่ะหนังเรท G General Audiences เป็นเรทที่รับชมได้ทุกเพศทุกวัยไม่มีคำหยาบไม่มีเครื่องดื่มมึนเมาหรือสารเสพติดหนังเรท PG Parental Guidance is Suggested เป็นเรทที่เยาวชนดูได้แต่ต้องมีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนื้อหาจะมีคำหยาบภาพวาดวิวเล็กน้อยหนังเรท PG-13 Parents Strongly Cautioned เป็นเรทที่รับชมได้ทุกวัยแต่เด็กที่มีอายุต่ำกว่า13 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเพราะเนื้อหาเริ่มมีความรุนแรงมีการใช้สารเสพติดการร่วมเพศหรือภาพโป๊เปลือยหนังเรท R Restricted เป็นเรทที่เด็กอายุไม่เกิน17 ปีห้ามดูตามลำพังเด็ดขาดต้องมีผู้ปกครองคอยชี้แนะเพราะเนื้อหาเริ่มรุนแรงมีภาพโป๊เปลือยมีการร่วมเพศที่ค่อนข้างเปิดเผยและสุดท้ายหนังเรท NC-17 No one 17 and under admitted เป็นเรทที่ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า17 ปีดูเพราะเนื้อหารุนแรงมากมีภาพการใช้กำลังทำลายร่างกายภาพสยดสยองภาพการร่วมเพศที่เห็นทุกซอกทุกมุมนั่นเองค่ะแล้วโตขึ้นมาเนี่ย
ด้วยความที่พ่อทำเป็นผู้กำกับอย่างเงี้ยเราได้คุยกับพ่อเรื่องเซ็กแบบเปิดเผยหรือเปล่าหรือไม่เลยพี่จนปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำแล้วตอนเราวัยรุ่นน่ะแบบพ่อได้มาแนะนำไหมว่าอย่าลืมใช้ถุงยางนั้นเดี๋ยวแบบไม่เลยขนหมอยจะเริ่มขึ้นแล้วเขาไม่มาบอกอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่เลยมีใครสักคนไหมที่คุยตอนเริ่มเป็นวัยรุ่นน่ะเพื่อนอินเทอร์เน็ตเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกอะไรบ้างแบบตอนช่วงเราเข้าวัยรุ่นอ่ะรู้สึกว่าแบบฮอร์โมนพลุกพล่านแล้วเริ่มมีอารมณ์เนี่ยเราจัดการยังไงส่วนมากเขาแค่บอกว่าให้ใส่ถุงเท่านั้นเองครับแล้วก็ได้คำแนะนำว่าจะซื้อร้านขายยาจะได้ไม่อายซื้อร้านสะดวกซื้อจะอายจริงเหรอทำไมอยากรู้ซื้อร้านขายยาเขามีความเป็นแพทย์เป็นเภสัชไงเขาไม่ได้เขาไม่ตื่นเต้นกับเรื่องนั้นน่ะก็เป็นอีกทางนึงนะใครอยากซื้อถุงยางแล้วยังอายอยู่ไปซื้อร้านขายยาจะดีมากเพราะว่าจริงๆถ้ามีอะไรก็ปรึกษาเขาได้ไซส์ไหนอะไรเงี้ยบางทีเขามีที่วัดให้ด้วยแม่มีเหรอจริงเหรอจริงๆไปขอเขาได้นะเขาจะมีไอตัวเป็นที่วัดความรู้ใหม่อันนี้ไม่รู้มาก่อนเพราะว่าที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ขอที่วัดไม่ได้ต้องไปร้านขายยาว่าปัจจุบันมันง่ายขึ้นเพราะคนสั่งออนไลน์ได้แค่นั้นเองคนเลยไม่จำเป็นต้องเขินไปซื้อคนก็สั่งเอาซื้อถุงยางไม่น่าอายไปทำเขาท้องรับผิดชอบไม่ได้อันนี้น่าอายกว่าอันนี้เรื่องจริงโอ้โหไทยแบบดูมาหล่อแบบดูแบบว่า educated มากนะคะอีพีนี้งั้นถามคำถามง่ายๆอย่างนึงเริ่มชักว่างตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะต้องแยกประเภทก่อนถ้าเด้าหมอนข้างนะไม่นับถ้าชักว่าวการใช้มือเนี่ยเป็นนะไทยใช่ไหมคำถามเป็นแบบเทคนิคนิดนึงเด้าหมอนข้างเด้ายังไงมันต้องหารูในหมอนข้างไม่ใช่มันคือการเสียดสีกับก็คือนี่คือหมอนข้างแล้วเราถูเราตั้งไว้ใช่แล้วเราก็เสียดสีให้มันถูกับให้หมอนข้างมันถกหนังเราลงถกหนังเราขึ้นใช่ไหมใช่แค่นั้นเองตอนเด็กเราก็ไม่รู้เราก็ก่ายมันไปสักพักมันก็พอถูว่าเริ่มมีลมนี่หว่าก็เลยปลายถูซะแล้วช่วยตัวเองแบบมือล่ะประมาณ11 ขวบ12 ขวบครับเริ่มได้ไงเพื่อนบอกเปล่าใช่แล้วตอนแรกก็คำอยู่สักพักนะว่ามันต้องทำยังไงมันไม่รู้หรอกเหมือนกันชักว่าครั้งแรกฉันก็งงเหมือนกันต้องทำยังไงชิงจุกครั้งแรกฉันรู้ว่ามันเอเลี่ยนมันเหมือนกับมีความแบบหนังข้างนอกมันจับแล้วมันแปลกใช่อันนี้เรื่องจริงแล้วเราก็จับของตัวเองแล้วเราก็ค่อยๆมันจังหวะนี้นี่หว่าก็ทำแล้วเสร็จก็ปีนน้ำออกมาแล้วเราเซอร์ไพรส์แม่รู้นะเซอร์ไพรส์ไปบอกเพื่อนด้วยวันรุ่งขึ้นบอกเพื่อนด้วยเฮ้ยกูมีน้ำอสุจิออกมาเพื่อนไม่เชื่อทำไมเพื่อนถึงไม่เชื่อเพราะตอนนั้นด้วยความเด็กมันก็บอกว่าบางคนตอนนั้นชักว่าแบบเผื่อมีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างใช่ไหมช่วงเด็กใช่ผมทำไงรู้ไหมผมเข้าห้องน้ำโรงเรียนผมก็หลาวแล้วผมก็เสร็จแล้วผมก็เอาน้ำใส่มืออย่างเงี้ยแล้วผมก็เดินไปป้ายแขนเพื่อนเรื่องจริงโอ้ my god มันก็ตอนนั้นมันคงตกใจว่านี่น้ำอะไรก็บอกเนี่ยน้ำว้าวจริงฉันมีคำถามนึงฉันอยากรู้มากคือฉันเจอไทยครั้งแรกเนี่ยไปเล่นตลกด้วยกันครับเขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในนั้นแล้วแบบมีแต่รุ่นพี่ตลกตัวเท่าๆทั้งนั้นเลยเขาได้คุยอะไรหรือแนะนำอะไรกันบ้างกับพี่ๆตลกที่อยู่ในกองหรือทำงานเนี่ยอย่างล่าสุดพี่แจ๊คเพิ่งคุยเอาไงดีว่าช่วงนี้ไปเที่ยวก็ไม่ได้มึงก็อย่างเงี้ยถ้าสมมติเที่ยวไม่ได้มึงก็อาศัยดูคลิปเอาเปลี่ยนแนวแล้วก็ชักว่าวอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันเรื่องเนี้ยแบบเป็นปกติอยู่แล้วกับพี่แจ็คใช่ครับคือมันมีช่วงนึงที่อาไทยอกหักใช่ป่ะใช่ครับแล้วตรงนั้นเหมือนกับพี่ๆตลกเขาก็แนะนำอะไรอยู่ไม่ใช่พี่ๆตลกคนเดียวเลยแจ็คแฟนฉันช่วงนั้นที่อาไทยอกหักแจ็คแฟนฉันพาไทยไปทำอะไรไปเที่ยวกันผมบอกผมจะไปเสร็จทุกครั้งนะอันนี้ถามพี่แจ็คได้ไม่ใช่ว่าพูดเอาดีเข้าตัวผมไปเสร็จทุกครั้งเพราะว่าตอนมีแฟนเราไม่ไปอยู่แล้วเราไม่ชอบมานั่งปิดบังอะไรเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจตอนอยู่กับแฟนพี่มีช่วงหนึ่งเขาจะถามผมบ่อยมากว่าช่วงโสดนะไปไหนต่อมีงานพี่ผมจะบอกมีงานทุกวันผมไม่มีอะไรหรอกแต่แค่ว่าไม่งั้นเขาจะชวนไปมีอยู่วันถ่ายรายการด้วยกันแล้วดันเสร็จพร้อมกันเสร็จแล้วไปไหนเนี่ยไม่มีอะไรกลับบ้านแล้วงั้นไปได้ดิเขาให้ผมจอดรถทิ้งไว้สตูแล้วนั่งรถเข้าไปเพื่อเป็นการไม่ให้ผมเบี้ยวเจตนาคุณแจ็คเขาอยากให้ผมอารมณ์ดีแหละเขาอยากให้ผมแบบเปิดโลกขึ้นไปกับเขาเนี่ยไปตื่นเต้นขับเข้าไปเข้าประตูหลังเป็นแบบจอดแล้วมีลิฟต์ขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยพี่เราไม่ธรรมดาเว้ยเกือบหมื่นจ่ายให้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยพี่จ่ายให้พี่ดูแลทุกอย่างขอแค่น้องไปแล้วเขาดูแฮปปี้ใช่ไหมเขาพาเราไปแฮปปี้มากโชว์ผมใหญ่เลยเข้าไปมันเป็นยังไงฟีลยังไงอะไร10,000มันได้ประสบการณ์ยังไงพี่แจ็คเขา VIP เพราะเขาได้เขามีหลายๆอย่างเขามีอะไรอันนี้เราไม่รู้หรอกผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่มันมีห้องสูตรเป็นอ่างรวมมีห้องแยกแล้วก็
เลือกเสร็จสับอะไรเงี้ยแล้วก็หาคนเฟรนลี่แล้วก็ทิมไปเลยครับแล้วพี่แจ็คเขาก็เลือกพอเสร็จแล้วผมก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้เขาก็จะนั่งเขาก็พยายามชวนเราคุยแต่เราก็ครับพี่แจ็คบอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาพี่แจ็คเข้าห้องไปไหนทำความรู้จักผมก็เลยไปแอบฟังเอาเริ่มแล้วนี่ว่าผมก็เลยเดินกลับห้องกะว่าจะเข้าห้องส่วนตัวก็กำลังจะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำไอพี่แจ็คก็เปิดประตูเข้ามาลากผมออกไปแช่รวมกับพี่แจ็ค2 คนนั่นเขาก็โอ้โหพรีเซนต์กำกับอย่างนี้ขยับอย่างงู้นมันกลายเป็นไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แต่ว่าคือใช่ว่ามันตลกดีนะเอาจริงๆนะคือเขาไปแล้วเขาอยากจะโชว์แล้วก็แก้ผ้ารวมกันในอ่างแล้วผู้หญิงแก้ผ้าไหมใช่แก้แล้วก็คือทำอะไรบ้างคือมีเซ็กกันในอ่างเหรออยากรู้เขาก็ล้างตัวเราอะไรเงี้ยล้างด้วยกันในอ่างเหรอแจ็คเขาชอบเห็นหน้าอาไทยระหว่างที่เขาจุดตั้งเหรอใช่เขาสะกิดผมดูด้วยแล้วผมหันไปผมพยายามไม่มองนะแล้วผมหันไปเขายืนบนอ่างแล้วเขาก็ซัดปับแล้วเนี่ยกระจูเขาอยู่ตรงหน้าผมหันไอ้มึงเรียกกูทำไมเนี่ยฉันรู้สึกหรือว่าเขาชอบวะหรือว่าเจนมันชอบโชว์คือมันจะมีคนที่มีเฟซที่เชื่อว่าฉันอยากจะแสดงให้คนอื่นได้เห็นฉันมีเซ็กอะแต่นิสัยพี่แจ็คไม่ใช่แค่เซ็กนะพี่ผมไปบ้านเขาผมอยู่ไหนเนี่ยพี่อาบน้ำอยู่เนี่ยผมก็เดินไอ้แทนมานี่ผมก็เดินไม่ปิดประตูเขาก็อาบน้ำเขาชอบโชว์แจ็คชอบโชว์แจ็คจะโชว์แมนผมบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวค่อยคุยผมก็เดินหันหลังมาไอ้ไทยมานี่ก่อนอะไรแล้วเนี่ยมึงไปไหนต่อคุยที่อื่นก็ได้แล้วของตัวเองก็ใช่ว่าใหญ่โตหน้าโชว์ไม่ใช่เลยก็เลยนะโอเคอันนี้แจ็คเคยบอกรายการใช่แล้วเขาเคยบอกใช่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความลับนะเขาบอกใช่ว่าเขามีอันทะลูกเดียวจริงไหมคะจริงจริงเหรอเรื่องจริงโอเคเพราะตอนแล้วถ้าใครไปทักเขาว่าเรื่องไข่ใบเดียวก็ควักโชว์ให้ดูเลยนะแต่ยูเห็นจริงๆว่าใบเดียวใช่ไหมเห็นเขาควักออกมาไปดูนี่มึงดูไข่พี่เนี่ยพี่มีใบเดียวนี่ผมเห็นเขาหมดแล้วคุณแจ็คโอเคว้าวก็คือถ้าเกิดอยู่ใกล้หน้าเขาเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วแหละเห็นหมดทุกอย่างทุกสรีระทุกท่วงท่าของเขาเก่งไหมไม่เก่งเพราะว่าแจ็คต้องถูกชวนกลับไปอีกรอบนึงแล้วเสร็จเร็วด้วยเสร็จเร็วเพราะว่าเข้าไปในห้องก่อนรอบนึงแล้วลากผมมาออกแล้วมาต่อที่อ่างอีกรอบนึงแล้วไม่ได้ใหญ่โตขยันเดินโชว์เหยียบขอบอ่างแล้วลื่นหัวฟาดสักวันนะพี่แจ็คก็ถ้าเป็นเอาพึ่งเอาพลาดสันนิษฐานได้เลยว่ามาจากอ่างใช่เพราะว่าทีเขาเดินเหมือนเขาเจ็บปวดอะไรมาออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกขนาดนั้นปวดหลังเดินทุกหลังโทรมาน้องพี่ปวดหลังมากเลยเนี่ยพี่เป็นไรไหมพี่เป็นไรล่ะพี่ไปทำอะไรมาพี่เอาหนักทุกวันเลยมึงโทรมาปรึกษาว่าเอาหนักทุกวันเหมือนโทรมาขิงเขาแบบอยากจะเป็นบราเตอร์แบบเป็นแบบพี่ชายให้กับอาไทยเขารู้สึกว่าโอ๊ยเราเหมือนกันเนี่ยฉันจะโชว์แบบโลกใบใหม่ให้เธอดูนะอะไรเงี้ย Fun fact พฤติกรรมชอบโชว์ของลับต่อหน้าคนอื่นเป็นความผิดปกติทางเพศที่เรียกว่า exhibitionism อาการของคนที่เป็นโรคนี้คือจะรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขไม่ได้โชว์ของลับให้คนอื่นดูโดยเฉพาะกับคนแปลกหน้าและจะรู้สึกดีมากถ้าอีกฝ่ายเกิดความกลัวหรือตกใจโรคชอบโชว์สามารถรักษาด้วยการบำบัดทางจิตเวชการพูดคุยเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแต่ถ้าการบำบัดดังกล่าวไม่ได้ผลต้องทานยาประเภทยาแก้ซึมเศร้าเช่นฟลูออกซิทินซัตราลีนซึ่งมีคุณสมบัติลดความต้องการทางเพศหรือยายับยั้งฮอร์โมนแอนโดรเจนเพื่อช่วยระงับความต้องการทางเพศสำหรับผู้ป่วยที่มีความต้องการสูงนอกจากนี้โรคชอบโชว์อาจจะเป็นเพียงรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่งถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของผู้อื่นแต่การโชว์ของลับในที่สาธารณะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนั่นเองค่ะยูรู้สึกว่าเซ็กส์กับความรักเนี่ยมันต้องมาด้วยกันไหมผมไม่ได้แค่เซ็กกับผมที่ผมมีคือผมเมคเลิฟมันเลยไม่ใช่แค่สำเร็จความใคร่ตัวเองผมคิดแบบนั้นเซ็กที่แตกต่างจากการมีในการลงอ่างก็คือในการลงอ่างเนี่ยเขาไปจ่ายเงินเขาต้องการความใคร่ตัวเองใช่ซึ่งผมขอพูดประเด็นนะว่าผมไม่ชอบแบบนั้นพี่หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าอาไทยต้องเที่ยวแน่เลยผมไม่ชอบมูดนั้นมูดที่จ่ายแล้วทำมันช่วยให้เราหายความหงี่ได้นะมันก็มีบ้างผู้ชายก็ไปแหละไปบ้างแต่สุดท้ายพอเรามีจริงมีเสร็จแล้วเป็นทุกข์นะพี่ทำไมวะเสียดายตังค์ชักว่าก็ได้นี่มันจะเป็นอารมณ์นี้แต่มันไม่เหมือนการมีอะไรกับแฟนที่เรามีด้วยความรักมันจะแฮปปี้พอเสร็จแล้วมันจะแฮปปี้ใช่ครับแล้วมันจะมีความแบบใส่ดีเทลไหมเหมือนกับเช่นแบบว่าการที่เราลงไปให้เขาหรือทำอะไรให้เขาเราแฮปปี้กับการกิฟต์ไหมถูกใช่เราเต็มที่แล้วเราก็ชอบเห็นเขามีความสุขแล้วเราจะถามตลอดว่าคุณโอเคไหมคุณเสร็จหรือยังมาถามเรื่องของความรักบ้างแฮปปี้มาก
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์ยูเปิดออกมาหรือยังแบบดูกันอยู่หรือตอบว่ายังไงถ้าเกิดยูตอบสื่อยูตอบว่าไงสถานะยังไม่ใช่แฟนเราเป็นคนรู้ใจแต่จริงๆก็แทบไม่ต่างจากแฟนแหละพี่แต่แค่ว่าด้วยสถานะแค่นั้นเองด้วยหลายๆอย่างเราไม่ขอเขาด้วยแหละที่ฉันอยากรู้ถามได้ไหมว่าทำไมหรือว่าแบบรอเวลากว่านี้รอโอกาสอาจจะไม่ขอที่ไทยไม่รู้คนอื่นเป็นไงสำหรับผมการที่จะขอใครสักคนเป็นแฟนเราอยากจำโมเมนต์นั้นไว้เราก็เลยอยากจะหาที่บรรยากาศทุกอย่างมันดีแล้วก็การที่จะพูดคำว่าเป็นแฟนกับผมนะครับมันยากสำหรับผมโอเคทุกอย่างต้องพร้อมไม่ก็แบ่งได้ไหมแชร์ได้ไหมแบบสักวันหนึ่งอ่ะไม่น่ารักมาก4-5 เดือนน่ะก็ยังอยู่อย่างงี้ก็ยังไม่ขอผมก็แกล้งแซวว่าสวยจังเลยครับแฟนใครเนี่ยผมชอบคอมเมนต์แซวเขาจะบอกว่าอ๋อไม่มีแฟนใครเพราะไม่มีใครขอสักทีเขาพูดคำนี้บ่อยว่าไม่มีใครขอสักทีพี่เชิดคิดว่ามันโอเคนะคือหลายๆคนอาจจะชอบการ move on fast มันในเชิงของแบบว่าอุ๊ยเป็นแฟนกันเลยถ้าเกิดเราแบบมาเจอกันเป็นเดือนแล้วหรือแบบอะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าคนโรแมนติกไงเขาก็อยากจะมีโมเมนต์ที่ใช่แบบถ้าเกิดเราเป็นแฟนกันอยากให้จำนะว่าวันนี้เราเป็นแฟนกันที่นี่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราอยากจำโมเมนต์นั้นไว้โอเคความเจ้าชู้ของเราตอนมีแฟนเราไม่มีเลยไม่มีแฟนก็ไม่ได้เจ้าชู้ครับพี่แต่ว่ายิ่งตอนมีแฟนยิ่งไม่คุยกับใครเลยฉันอยากถามหน่อยมันยากแค่ไหนจากคนที่แบบว่าอยู่ในสปอตไลท์อันนี้พูดตรงนะอยู่ในสปอตไลท์แล้วมีคนเห็นเราเยอะอะแล้วมันมีคนเข้าหาด้วยหลายๆรูปแบบมากอะมันยากไหมจากการเป็นผู้ชายที่ต้องเซโนสำหรับผมไม่ยากเลยผมง่ายมากผมแค่รู้สึกว่าความรักที่ผมมีมันมีค่ามากผมไม่อยากเสียมันไปแล้วก็ความสนุกชั่วคราวไม่สามารถมาทดแทนความรักที่ผมมีได้มันไม่คุ้มเลยกับการที่สนุก1 ชั่วโมงแต่คุณทุกตลอดไปที่คุณเสียคนหนึ่งที่คุณรักเขามากไปอะไรเท่าไหร่นะ22ครับมันก็คิดได้อะที่ฉันรู้สึกว่ามันคือ maturity คือความโตอะที่คิดแบบนี้ไม่คือฉันไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คนอื่นทำมันผิดหรืออะไรนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาสามารถ value ได้ว่าไอความสุขของฉันที่ฉันไปลงอ่างหรือทำอะไร1 ชั่วโมงมันไม่คุ้มเสียคนนี้ไปที่เราใช้เวลาเท่านี้มาถูกต้องแล้วผมรู้สึกว่ามันยากพี่กว่าการที่เราจะได้มาจีบเขามาคุยเขามาอยู่กับเขามันยากมากเลยเอาคนนี้เลยไหมทำไมถึงยากเขานางงามเขาจะมาคุยกับเราได้ยังไงแต่พอวันนึงเขาเปิดโอกาสให้เราแล้วเราจงเก็บมันไว้อย่าไปทำมันพังด้วยการที่สนุกแวบเดียวไม่คุ้มครับงั้นสุดท้ายแล้วอยากถามว่าถ้าเกิดเป็นทิปส์ให้หนุ่มๆหรือใครที่มาดูเนี่ยเกี่ยวกับความมั่นใจระหว่างมีเซ็กซ์เนี่ยเราสามารถเพิ่มความมั่นใจเรื่องเซ็กซ์ได้ยังไงผมว่าเพิ่มด้วยตัวเองอาจจะเห็นภาพยากให้แฟนคุณช่วยจะได้ผลมากยังไงต้องให้แฟนช่วยได้ยังไงคำพูดเลยโอ้ที่รักใหญ่จังเลยโอ้ที่รักเก่งมากโอ้ตรงนั้นดีมากเพราะฉะนั้นคำพวกนี้มันช่วยให้ผู้ชายมีความมั่นใจมากขึ้นว่าของเราก็ไม่ธรรมดาให้เขาพูดบิ้วเราหรือว่าเราอาจจะเป็นการเริ่มโชว์ว่าพอเราคุยกับเขาทรีตเขาไหนเขาจะคุยกับมากับเราด้วยไหมใช่ถามเลยชอบไหมใหญ่ไหมถามเลยถ้าคุณได้คำตอบคุณจะพราวแล้วคนนี้ใช่ไม่ใช่ว่า nice นะคือบางคนเนี่ยมาดูอย่างเงี้ยแล้วเรามีอะไรกับคู่เราแล้วเราลืม appreciate เขาอ่ะเพราะบางอย่างมันทำให้แบบว่าทำให้เขาเสริมความมั่นใจเขาได้เป็นคำเล็กๆอ่ะที่เราไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยแต่เราพูดให้คู่ของเรารู้สึกดีขึ้นอ่ะบางทีใช่ก็มันเป็นสิ่งที่ nice นะหรือสมมุติเคสบางอย่างรู้สึกว่าอุ๊ยเรามีเซ็กแล้วมันน่าเบื่อแล้วเรามีเซ็กกันมาหลายปีเหลือเกินนะยูปรับเปลี่ยนอะไรยูสามารถชมเขาในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีอยู่ได้อ่ะก็จะรู้สึกเหมือนกับมีคุณค่าถูกต้องครับโอ้ my god ไทยขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่มาครับมีอะไรจะฝากไหมจ๊ะ Facebook IG YouTube TikTok แล้วกันครับก็ไปติดตามได้แล้วช่วงนี้ TikTok มีคลิปคู่น่ารักเยอะมากต้องไปฝากติดตา มกันนะคะเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะครับผมโอเคค่ะใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์เยอะด้วยนะคะเพราะวันนี้ฉันรู้สึกว่าเป็น EP ที่น่ารักมากคือได้ความทั้งสนุกตลกแล้วมันมีความแบบโมเมนต์แฟนyou know ฝากแชร์ด้วยนะคะบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะฉันมีอีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับ29 Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence แล้วก็ชอบเอาผมไปอะไรบ้าง ไปคุยกับนิกกี้ณชัดบอกอุ้ยเนี่ยไทยไม่ธรรมดากระเจี๊ยวใหญ่กว่ากูอีกนี่นิกกี้ฉันก็ไม่รู้เรื่องก็เอาไปพูดเลยอุ้ยไทยกระเจี๊ยวใหญ่ทั้งคู่2 คนเจี๊ยวเราเป็นไงบ้างคะอะไรนะครับสบายดีเจี๊ยวผมสบายดีครับมันใหญ่จริงไหมชักรู้อะไรนะฮะใหญ่ไหมถ้ามาพูดผู้ชายเดี๋ยวก็หาว่ามาอวดกันไม่จะใหญ่ก็คือใหญ่ผมมาชอบถามผู้หญิงว่าเป็นยังไงแต่ส่วนมากคำตอบที่รับก็คือโอเคมันก็ใหญ่แหละครับติช่าได้ข่าวเพราะว่าของคนเอเชียมันแข็งอ่ะมันแข็งของฝรั่งอ่ะอ๋อใช่ฮะแข็งไหมของอยู่แข็งมากไหมข้างบ้านยิงไปตำส้มตำอยู่พักปังเลยนะใช่ครับโคกแทบแตกนี่โอเค